กำลังจะออกไปทำงานค่ะแต่ฝนก็ลงเม็ดแล้วตอนนี้นะคะฝนกำลังลงเม็ดเลยไปค่ะไปทำงานกันทุกคนคะฝนตกแรงมากๆเลยค่ะคือตอนเที่ยงนะคะแต่ว่าแบบฟ้ามืดมากถนนก็ลื่นดูสิคะแบบว่าน่ากลัวจริงๆนะกรมอุตุบอกนะคะว่าพายุฤดูร้อนเข้านี่ค่ะฝนเม็ดใหญ่มากนะคะก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้ขับรถตากฝนมาครึ่งปีแล้วเนาะเมืองไทยจะมีฝนตกสักเท่าไหร่ล่ะนานๆทีฝนก็ตกเนาะเราก็กลัวเหมือนกันเวลาขับรถฝนตกแป๊บเดียวรถก็ติดอีกแล้ววันนี้นะคะฝนตกแรงมากแล้วก็ขับรถมาด้วยความกลัวนะคะฝนตกแรงจริงๆหลังที่เราไม่ได้ขับรถฝ่าฝนอย่างนี้มานานคือตอนนี้ฝนตกโคตรแรงอ่ะแล้วเราก็จะรถยังไงล่ะทีเนี้ยไปค่ะเราไปทำงานกันถึงร้านทำเล็บแล้วนะแต่ว่าฝนตกแรงมากแบบกังวลเหมือนกันเรื่องกลัวเรามีลมไปทุกคนปานั่งรอในรถสักประมาณ10 นาทีเนาะฝนมันก็เริ่มลดลงก็เลยกางร่มลงมานะคะว่าฟ้าผ่าเหมือนกันเนาะช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดเนาะไม่ค่อยมีลูกค้าเลยป้าก็เลยจะมาทำเล็บปลอมนะคะเอาไว้โชว์ให้ลูกค้าดูเนาะมันก็จะแบบน่ารักมุ้งมิ้งป้าใช้สีไซรัปนะคะแล้วก็ใช้สีลูกแก้วเนาะมาเพ้นท์กันเลยค่ะเราต้องใช้สีนะคะผสมกับเบสก่อนนะคะเพื่อให้ละลายนะคะพวกนี้จะเป็นสีของฟอร์มเด็กเนลค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เราด้วยนะ